ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไรก็ไม่หวั่นไหวถ้าเธอเคียงข้างแบ่งปันชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ห่างไปไหนไม่ว่าวันนี้และในทุกๆวันเธอจะมีฉันไม่ว่าเมื่อไรเป็นเพื่อนเสมอผูกพันด้วยใจเพราะฉันรักเธฝันของเราจะอยู่แสนไกลถึงแม้ว่าฝันของเราต่างกันมากมายแต่ในวันนี้ที่ฉันได้พบเธอเพราะความฝันปลอบโยนกันวันที่เสียใจร่วมยินดีวันที่ยิ้มได้นี่คือความหมายของเพื่อนใช่ไหม Whoa-oh. ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไรก็ไม่หวั่นไหวถ้าเธอเคียงข้างแบ่งปันชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ห่างไปไหนสวัสดีค่ะแกนะคะก็ยังคิดถึงบอสเหมือนเดิมนะคะถึงไม่ได้ทำงานที่สตาร์เวลแล้วนะคะแต่ก็ยังรักและคิดถึงบอสเหมือนเดิมเพราะว่าบอสเหมือนเป็นเจ้านายที่แบบสอนให้แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะคะตรงนี้ก็วันนี้ก็เป็นเหมือนวันคล้ายวันเกิดบอสนะคะยังไงก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะคะบอสขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีครับบอสเอ้ยนะครับผมรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมพี่ชายพี่นาเหมือนเดิมสำหรับคำอวยพรดีนี้ก็ขอให้วันสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวก็พอยังเก็บคงมีพร้อมหมดแล้วสำหรับน้องคนนี้ก็ยังเป็นน้องชายที่ดีเหมือนเดิมมีอะไรไม่สบายใจมีความทุกข์หรืออยากได้แรงเป็นทานใจและจะสะเวนไหลบอกด้วยนะขอบพระคุณมากครับวันนี้นะคะ10 ธันวาคม 2554นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันที่พวกเราพี่น้องชาวสตาร์เวลได้มีโอกาสมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับบอสของเรานะคะเป็นบุญมาอย่างพิเศษสำหรับวันเกิดของบอสปีนี้จอยก็ขออวยพรให้บอสมีความสุขสดชื่นทั้งกายทั้งใจสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้กิจการในเครือของสตาร์เวลทุกกิจการเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นที่รู้จักในสากลในระดับโลกเลยนะคะถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะจอยจะไม่ได้ทำงานร่วมกับบอสแล้วก็พี่น้องชาวสตาร์เวลแล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็รักสตาร์เวลอยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้บอสสุขสันต์วันเกิดค่ะมีความสุขมากๆค่ะบอสค่ะสวัสดีค่ะผู้การเป้นะคะวันเกิดของผู้การปีนี้เป้ก็ขอให้ผู้การมีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะเป้ก็จะบอกผู้การว่าเป้ก็คิดถึงผู้การคิดถึงบริษัทคิดถึงน้องๆคิดถึงพี่ลังคิดถึงทุกคนแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมได้บ่อยๆในโอกาสนี้ที่เป้ได้มีโอกาสมาอวยพรวันเกิดผู้การผ่านทางคลิปวิดีโอยังไงเป้ก็ขอให้ผู้การมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อยากจะกลับไปเยี่ยมผู้การทุกปีเลยแต่ว่าอยู่ไกลไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะกลับไปโคราชเท่าไหร่อีกอย่างนึงก็มีหน้าที่สำคัญเลยก็คือเลี้ยงหลานด้วยหลานนี่ดื้อมากไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะแบบมีเวลาเป็นส่วนตัวได้ออกไปเที่ยวไหนเลยก็ยังไงก็อยากจะให้ผู้การมีความสุขมากๆนะคะผู้การยังไงก็รักผู้การเสมอค่ะขอบคุณค่ะผู้การขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะผู้การเลยนะคะขอให้ผู้การมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนานะคะรักและเคารพผู้การเสมอนะคะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่แอมนะคะวรรณรัตน์ทองนามโพค่ะ
คยเป็นผู้ตรวจสอบภายในที่บริษัทสตาร์เวลวิสเน็ต1998ค่ะตอนนี้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้ววันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งก็ครบรอบคล้ายวันเกิดดร.บุญมาอินทิเศษหรือว่าบอสของเราเนี่ยนะคะก็ขอให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยล้นฟ้าเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะผู้การคะต๋อมนะคะต๋อมมาอยู่ที่อุบลต๋อมก็คิดถึงผู้การตลอดเวลาเลยค่ะความรู้สึกที่ต๋อมมีให้ผู้การตั้งแต่วันแรกที่ต๋อมเจอผู้การจนถึงหน้าวันนี้มันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะผู้การต๋อมขอให้ผู้การมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่คู่กับสตาร์เวลตลอดนานเท่านานนะคะผู้การอยู่เป็นร่มโพร่มใจให้น้องๆแล้วก็พวกเราชาวสตาร์เวลต๋อมยังเป็นคนสตาร์เวลเหมือนเดิมนะคะผู้การแล้วก็ขอให้ผู้การรักษาสุขภาพค่ะแล้วก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะสตาร์เวลเป็นที่ให้สำหรับน้องๆแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทิพวรรณแก้วมาตาวงนะคะหรือว่าไก่แผนกร่วมค้าค่ะความรู้สึกที่ได้อยู่กับที่เคยได้ร่วมงานกับสตาร์เวลนะคะก็คือสตาร์เวลได้ให้ประสบการณ์ในการทำงานได้ให้ความรักได้ให้ความสุขได้ให้ความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกันขอขอบคุณบอสที่ให้โอกาสในการทำงานแล้วก็ขอให้บอสมีความสุขมากๆนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นที่รักอยู่เป็นพ่อของลูกๆชาวสตาร์เวลทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะบอสแอลนะคะค่ะถึงจะไม่ได้ทำงานที่สตาร์เวลแล้วนะคะก็ยังคิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่เคยร่วมงานกันที่สตาร์เวลค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือวันนี้วันที่10ธันวาค่ะนอกจากจะเป็นวันสำคัญก็คือวันรัฐธรรมนูญแล้วนะคะยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสอีกด้วยนะคะอันนี้จำขึ้นใจเลยถ้าจะให้ลืมคงยากค่ะความจริงแล้วอยากทุกปีเลยแต่ว่าพอดีปีนี้ติดธุระนะคะภารกิจสำคัญต้องเคลียร์หลายอย่างพอดีน้ำท่วมเพิ่งจะลดนะคะงั้นแล้วขอไว้พรวันเกิดวันคล้ายวันเกิดบอสเลยแล้วกันนะคะก็ขอให้บอสมีความสุขมากๆนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะครอบครัวมีความสุขรวยวันรวยคืนแล้วก็รวยเรื่อยๆนะคะที่สำคัญก็คือเน้นเลยเรื่องสุขภาพนะคะขอให้บอสแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองมากๆค่ะเฮปปี้เบิร์ธเดย์นะคะสวัสดีค่ะบอสไทยนะคะก็รู้สึกยินดีและดีใจนะคะที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมงานกับสตาร์เวลทุกคนก็เป็นกันเองเจสซี่เป็นน้องให้ความร่วมมือให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็วันนี้เป็นวันท้ายวันเกิดบอสก็ขอให้บอสมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็กิจการรุ่งเรืองตลอดไปรักและคิดถึงชาวสตาร์เวลทุกคนค่ะสวัสดีค่ะพี่การโบเล็กเองนะคะโบเล็กทำงานกับสตาร์เวลมามีความทรงจำมากมายแล้วก็มีความสุขมากสตาร์เวลเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของโบนะคะแล้วก็เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้การโบค่ะอวยพรให้ผู้การมีความสุขและมีที่แข็งแรงนะคะผู้การเปรียบเสมือนพี่ชายของโบแล้วก็เป็นผู้ที่ให้โอกาสโบมาตลอดนะคะแล้วก็โบอยากอวยพรให้ในส่วนของผู้การอยู่เป็นพี่ชายเป็นขวัญใจของพนักงานบริษัทสตาร์เวลตลอดไปนะคะแล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบริษัทสตาร์เวลทุกท่านโมก็ยังรักและคิดถึงและจะไม่ลืมในส่วนของสตาร์เวลจะเก็บไว้ในใจตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไรก็ไม่หวั่นไหวถ้าเธอเคียงข้างแบ่งปันชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ห่างไปไหน
ในวันที่ฝนเปลี่ยนเป็นเมฆขาวอากาศเช้าเช้าสวยงามกว่าใครมือเธอและฉันจับจูงกันไปเดินด้วยกันนะการร่ำรวยนะครับมีเงินทองไหลมาเทมาทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็พนักงานสตาร์เวลทุกคนนะคะแล้วก็พนักงานสตาร์เวลเด็ดยิ่งขอร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ผู้การค่ะ Happy Birthday to youท่านประธานในปีนี้นะครับทางฝ่ายช่างบริการน้องๆทุกคนก็ขออวยพรให้ท่านประธานมีความสุขนะครับและมีสุขภาพแข็งแรงและธุรกิจแข็งแกร่งนะครับเอ้ยดีค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดผู้การนะคะก็อยากจะขออวยพรผู้การสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีเป็นผู้นำที่ดีให้กับพนักงานและน้องๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่นะคะเดือนรจนาด้วยค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะบอสนี่ก็ขอให้บอสมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดปีและตลอดไปค่ะก็ขอให้บอสมีความสุขมากๆนะคะค่ะกิ๊กขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะยังไงฉันก็ขอให้บอสมีความสุขในทุกๆวันนะคะค่ะส่วนโบก็ขอให้บอสประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองหน้าที่การงานความรักและครอบครัวนะคะทางเรานี้ก็มีกรณีเล็กน้อยที่จะมอบให้บอสนะคะขอคุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองขวัญให้สุขสันต์บรรเจิดเฉิดฉวีเกียรติการงานชราลื่นชื่นชีวีตลอดปีตลอดไปขอให้รวยค่ะขอบคุณมากค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะบอสมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
วันที่10ธันวาเวลาเลิกผู้ประเสริฐลงมาเกิดทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรยอดคิดสร้างบารมีเสริมความดีให้พนักงานสตาร์เวลนำชัยเอ่ยขอให้บอสมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของน้องๆตลอดไปจากใจสำนักประธานครับเราผ่านเรื่องราวอะไรมากมายอาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้งแต่ขอแค่เธอขอแค่เธอยังจำได้ไหมตอนที่เธอ